กงจืดเต้าหู้หมูสับฉบับแซ่บเด้อสาวเป็นยังไงไปชมกันค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องเตรียมกระเทียมแล้วก็พริกไทยเพื่อที่จะนำไปคลุกกับหมูนะคะเติมซีอิ๊วขาวไปด้วยนิดนึงนะคะวุ้นเส้นใครชอบก็ใส่ได้นะคะเพื่อนๆเอาไปแช่น้ำก่อนนะวันนี้ผักของเราจะมีผักกาดขาวแล้วก็ตั้งโอนะจ๊ะใส่คะนอร์2 ก้อนเติมซีอิ๊วขาวแล้วก็เกลือนะคะมาเราก็จะมาใส่หมูที่เราหมักไว้กับเต้าหู้นะคะเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะทุกคนพอมันเดือดถึงค่อยเปิดฝาแล้วก็ใส่ผักนะจ๊ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเมนูแกงจืดเต้าหู้หมูสับฉบับแซ่บเด้อสาวนะคะใครชอบเมนูนี้หรืออยากให้ทำเมนูไหนอะค่ะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้กันนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายวันนี้เราจะมาทานแกงจืดเต้าหู้หมูสับกับข้าวหอมมะลิบุรีรัมย์นะคะเพื่อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ